พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด ฉบับอานาปานสติ หน้าที่11เจริญอานาปานสติ เป็นเหตุให้สติปัฏฐาน4โพชฌงค์7วิชชา และวิมุตติบริบูรณ์ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเอกนั้นมีอยู่ ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำธรรมทั้งสี่ให้บริบูรณ์ขันธ์ธรรมทั้งสี่นั้น อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำธรรมทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ขันธ์ธรรมทั้งเจ็ดนั้น อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำธรรมทั้งสองให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ สมาธินี้แล เป็นธรรมอันเอก ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำให้โพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเองวันคืนล่วงเลยผ่านไปพวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะวันนี้คุณแม่หนิงศรีวลีหรือแม่ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด ฉบับอานาปานสติ หน้าที่12ค่ะ